ทำคลิปปักตะกร้าด้วย Flow Omni โดยใช้ ChatGPT มาช่วยในการสร้าง Storyboard แบบมืออาชีพทำให้งานที่ออกมาเป็น Professional ดียอดเยี่ยมผมทำเป็น Custom GPT เอามาใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับมีเทคนิคพิเศษในคลิปนี้นะครับเรามาถึง EP ที่2นะครับวันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องทำคลิปปักตะกร้าคล้ายๆกับคราวก่อนนะฮะแต่เราใช้หลักการเทคนิคพิเศษที่ใช้ ChatGPT ช่วยในการทำ Storyboard วันนี้เราจะมาโฟกัสคล้ายๆกับครั้งที่แล้วเราเอาลิงก์ไปให้เรามีเจมเนาะมีเจมเราสร้างเจมเอาไว้นะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยสร้างเป็นเหมือนกับเป็นพร้อมให้เราใช้ในการทำวิดีโอการทำงานก็จะมีร่วมกัน3อย่างผมสร้างเป็น Custom GPT ไว้นะครับก็คือถ้าเป็น Gemini เรียกว่าเจมนะถ้าเป็นของ ChatGPT เรียกว่า Custom GPT ภายในตัว ChatGPT เนี่ยมันจะมีโมเดลที่เป็นตัวทำรูปภาพสมัยก่อนมันชื่อว่า DALL-E ตอนนี้มันชื่อว่า GPT Image 2 ข้อดีของเขาคือเขาทำรูปได้ดียอดเยี่ยมมากๆผมมีวิดีโอก่อนหน้านี้ฮะที่ Cdance กับ X กับตัว GPT Image 2 นะครับแล้วก็ใช้ความเก่งของมันนะผมว่านั้นณวันนี้ Nano Banana เนี่ยต้องหลีกทางให้ GPT Image 2 นะล็อกหน้าทำซีนต่างๆทำคลิปสั้นวิดีโอสั้นทุกอย่างเลยแต่วันนี้เราเน้นทำเป็นแบบสินค้าแล้วก็สามารถใช้มันตรงนี้ความเก่งของมันมาใช้งานได้แล้วก็เอาไปทำที่ Google Flow Omni เราก็เริ่มต้นจากรูปภาพนะครับ2ใบก็คือขั้นต่ำเอารูปภาพนางแบบหรือสินค้าเข้ามาแล้วมันก็ create เป็น storyboard ให้อย่างคราวก่อนเราทำเป็น3ช็อตเนาะเนี่ยก็หลักการเดียวกันเลยก็คือทำเป็น3ช็อตภายใน10วินาทีมีบทพูดภาษาไทยมีพร้อมตรงเนี้ยอาจจะต้องเป็นอันนี้ผิดนะฮะต้องใช้คำว่า ingredient เพราะว่า first frame เนี่ยมันใช้งานได้สำหรับตัวอันแรกที่เราใน EP แรกนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็น storyboard คุณเอา first frame ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอามาทั้งยวงเลยฮะคุณจะเป็นต้องออมนี่มันเก่งมากในการดึงอ่านแต่ละข้อมาทำได้นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราทำเป็น2ตัวนะ10วิกับ10วินะก็คือทำเป็น storyboard ทั้งยวงก่อนแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาแบ่งทำเป็น10วิรวมกันได้เป็น20วิแล้วก็มันก็ไม่ยาวเกินไปเรามาดูคร่าวๆก่อนนะครับตรงนี้ก็คือผมจะแบ่งเป็น2กลุ่มแรกก็คือ UGC ก็คือ User Generated Content นะที่ผมได้กล่าวไว้ใน EP แรกคือเหมือนกับเป็นการรีวิวจากประสบการณ์จริงผู้ใช้จริงดังนั้นเนี่ยจำเป็นต้องมีนางแบบหรือตัวละครที่เป็นแบบตัวเราคุณสามารถเอารูปตัวเองก็ได้หรือเป็นดาราที่คุณเจนไว้ทำเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ของคุณก็ได้ก็คือคนเนี้ยคุณล็อกว่าประจำช่องของคุณเลยให้คนจดจำว่าเนี่ยช่องของคุณหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็เอาเขาเนี่ยทำเล่าเรื่องเป็น UGC ทำให้แบบรีวิวสินค้าตลอดทั้งช่องเลยทำให้คุณไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วคนดูก็สามารถจดจำว่าเป็นช่องของคุณได้นะครับเราก็จะใช้นางแบบแล้วก็จะเป็นสินค้าที่เอาเข้ามาสินค้าตัวนี้คล้ายๆกับ EP ที่แล้วนะครับก็คือเราไปเอามาจาก Shopee คลิกขวาแล้วก็เซฟเข้ามาโดยที่ขั้นต่ำเอา1ภาพนะครับแต่จะให้ดีควรจะเอามากกว่า1ภาพเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาทำเป็นซีนเป็นสตอรี่ให้เราเนี่ยเขาเนี่ยเห็นรูปภาพซ้ายขวาหน้าหลังด้านหน้าด้านบนทำให้เขาสามารถดีไซน์มาให้ตรงนะถ้าเกิดคุณบอกเขาไม่เยอะเขาก็จะสุ่มให้คุณว่าด้านข้างแบบนี้พื้นรองเท้าเป็นแบบไหนเนาะแรนดอมมาให้คุณด้านหลังก็แรนดอมมาดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป๊ะก็จริงครับแต่พอออกมาเป็นวิดีโอปั๊บโอ้โหมันมั่วไปเลยฮะอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยการทำให้เอาภาพต่างๆที่เห็นทุกมุมเนี่ยจำเป็นยิ่งจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยคุณสามารถพิมพ์รายละเอียดบอกเข้าไปว่าจะเอาแบบไหนนะครับหรือคุณก็สามารถเอาลิงก์ Shopee เนี่ยมาวางให้เขาไปอ่านก็ได้เร็วด้วยเหมือนกับที่เราทำคลิปที่แล้วนะครับอันนี้ในกลุ่มของที่เป็น UGC นะจะเป็นต้องมีนางแบบในส่วนที่เป็นวิดีโอแอดหรือจะเป็น Commercial Ad ไอ้พวกเนี้ยมันจะเน้นสินค้าดังนั้นเนี่ยเอาสินค้ามาทำแบบอลังการงานสร้างแบบเอฟเฟกต์แบบตุ้มตามให้คนรู้สึกว้าวอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยก็หลักการเดียวกันครับคุณจำเป็นต้องให้เขาเห็นทุกมุมทุกฟังก์ชันแล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไปไม่ต้องใส่ตัวคนเข้าไปไม่ว่าจะเป็น UGC Ad หรือว่าจะเป็น Commercial Ad เขาจะทำมาให้เป็นพร้อมให้คุณก็คือเป็น Image พร้อมแล้วก็วิดีโอพร้อม Image พร้อมคุณเอาไปสร้างเป็นรูปภาพก่อน ChatGPT สามารถสร้างรูปภาพได้คุณก็เอาพร้อมเนี่ยไปวาง
เปิดหน้าใหม่เลย new chat เลยสร้างใหม่มาเลยตัวนี้เข้ามาเป็น storyboard อย่าลืมว่าคุณสร้างพร้อมแล้วก็จริงแต่ว่าเวลาคุณสร้าง storyboard เนี่ยมันก็จะสุ่มให้คุณเนี่ยคุณจะต้องอัพตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้มันตรงที่สุดเลยอัพไป2ครั้งนะก็จะได้มาเป็นรูปภาพ storyboard เก็บไว้ก่อนเราก็จะไปที่ flow เรามี storyboard แล้วเนาะแล้วก็เอาวิดีโอพร้อมเนี่ยที่เขาสร้างมาให้อ่ะแต่ละซีนเนี่ยมาอัพด้วยกันออกมาเป็นวิดีโอคลิปให้คุณนะเขาจะอ่านข้อมูลจากวิดีโอพร้อมแล้วก็อ่านจากรูปภาพว่ามีอะไรบ้างทำให้ซีนต่างๆมันออกมาตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะครับก็คืออันนี้คือตัว Custom GPT ที่ผมได้สร้างไว้นะครับมันชื่อว่า Marketing Ad Video กดตรงนี้ปุ๊บผมทำเป็นทริกเกอร์ไว้ให้แล้วนะครับคุณกดปั๊บมันจะบอกมาว่าเฮ้ยมันคืออะไรอัปโหลดสินค้าส่งลิงก์จุดเด่นหรือเขียนเพิ่มไหมเขาเองจะสร้างเป็นช็อต8ช็อตให้คุณเองก็บอกเขาได้เหมือนกันผมขอกลับไปด้านหน้าก่อนนี่คุณสามารถกดได้เลยแบบนี้นะผมทำมาให้ไว้แล้วนะครับก่อนที่เราจะกดให้เราไปหารูปภาพหาสินค้าก่อนหลายคนก็ชินกับการใช้ Shopee นะหรือคุณทำ Affiliate กับ Shopee คุณต้องการทำแบบปักตะกร้า Shopee หรือคุณทำสินค้าที่ TikTok แต่ TikTok เนี่ยมันข้อเสียมันอาจจะแบบเปิดดูหน้าตาแบบเบราว์เซอร์ลำบากหน่อยต้องเปิดจากมือถือเนาะทำงานลำบาก Shopee เนี่ยเปิดง่ายมากเลยจากตัวกดเลือกได้ง่ายมากๆนะคุณสามารถเอาสินค้าที่ขายเดียวกันเนี่ยที่ตัว TikTok เนี่ยมาหาที่ Shopee ได้เหมือนกันนะครับเพราะมันจะหาได้ง่ายกว่าให้คุณเลือกเอา Product ที่มีรูปภาพชัดๆจะดีกว่านะแนะนำนี่ตัวอย่างเช่นตัวเนี้ยมันมีสีที่แบบเฮ้ยสีเดียวโอเคคลีนไปเลยนะครับเนี่ยข้อดีคือมันมีข้อมูลจากภายในด้วยแล้วก็ซูมมาให้ดูด้วยเป็นยังไงบ้างนะปิดเป็นยังไงเปิดมาเป็นอะไรแล้วก็ด้านซ้ายด้านข้างด้านขวาไอ้พวกเนี้ยดีมากเพราะว่าคุณจำเป็นต้องให้รายละเอียดกับเขาเนี่ยเยอะๆเลยนะกดเข้ามาแล้วก็สมมตินะผมบันทึกแล้วก็จะเอาอะไรเนี่ยนี่บ้างครับบันทึกรูปภาพเป็นเอาด้านข้างไหมปิดบันทึกยิ่งเยอะยิ่งดีนะเสร็จปั๊บคุณก็เอาข้อมูลตรงนี้ได้เหมือนกัน Copy ข้อมูลมาหรือจะเอานี้ฮะ Copy Ctrl C เลย Ctrl A ก่อนแล้วก็คัดลอกแล้วคุณเองก็เอารูปภาพจับล่างมาเลยฮะปึ๊บมาแล้วผมเองก็จะเอารูปภาพเข้ามาด้วยนะครับเราก็สามารถบอกได้ว่าคนเนี้ยบางทีเราเอามาแค่หน้าเขานะเราจะเอาเป็นทั้งตัวก็ได้ข้อดีคือมันสามารถเห็นสัดส่วนบางทีเขากะไม่ถูกว่าจะเอาหุ่นสูงแค่ไหนอะไรแค่ไหนการทำเป็นแบบ character sheet มาก็จะดีหรือไม่ถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็เอาหน้าไว้ได้แล้วก็ใส่เพิ่มเติมได้สมมตินะเสื้อสีครีมและเทาเขาเองก็จะทำเป็น2 panel ก็คือ1 storyboard เห็นไหมอันที่2ก็คือวิดีโอพร้อมนะครับแล้วเอาตัวนี้ฮะไปทำเป็น storyboard นี่แล้วก็ copy ไปแล้วคุณเองก็ไปตัวกด new chat ไปเลยแล้วก็กด create image แล้วก็วางพร้อมมันจะมีข้อมูลมาให้แล้วว่า create storyboard แบบนี้วิธีการก็คือเอาเหมือนเดิมฮะลากมาเหมือนเดิมลืมใครลืมผู้หญิงใช่ไหมเราก็กดไปเลยสมมตินะว่าคุณอยากจะทำใหม่เราสามารถแก้ไขตัวนี้ได้ edit message ได้แล้วก็พิมพ์เพิ่มได้คุณใส่ข้อมูลให้มันเยอะๆการใส่ข้อมูลไม่เยอะเนี่ยข้อดีคือมันเร็วไงแต่ถ้าเกิดใส่ละเอียดมันก็จะได้ไม่ต้องมาแก้หลายรอบนะฮะสมมติว่าขอแบบตื่นเต้นเร้าใจสินค้าว้าวมากน่าซื้อใส่ชุดแล้วก็บรรยากาศสนามบินนี่จะไปเที่ยวผมขอ copy วิดีโอพร้อมก่อนจะเอาไปใช้ก่อนเราก็วางเรา copy มาแล้วใช่ไหมครับเป็นช็อตที่มีคำพูด voice over ด้วยช็อต1ช็อต2ช็อต3ช็อต4เมื่อกี้เราลืมเอารูปภาพเข้ามาเนาะอัปโหลดรูปภาพก่อนนี่ storyboard เราก็จะใช้เพียงแค่4ช็อตที่5เราเก็บไว้ก่อนโอเคไหมโดยที่อ้างอิงกับ storyboard ตัวนี้ไม่งงนะเราก็จับลากมาวางเลยจับมาวางลากปล่อยปึ๊กนี่มันใช้ตัวเดียวกันแต่เจน2 ครั้งแรกใช้1 2 3 4มีแค่4ช็อตโอเคไหมเดี๋ยวค่อยเอามาวาง5 6 7 8ทีหลังทำแค่นี้ก่อนแล้วก็กดดูตรงนี้ฮะอย่าลืมวิดีโอ ingredient แนวตั้ง1รูป1วิดีโอ
Omni Flash สำคัญอย่าเผลอเอา VO นะเอา Omni Flash 10 วินาทีสำคัญเช่นเดียวกันนะมันจะบอกว่า15เครดิตแล้วคุณเองก็กดไปเลยอยากทำอันที่2เนาะให้คุณใช้ตรงนี้นี่ reuse prompt กดปุ๊บทุกอย่างมันตั้งค่าเสร็จแล้วรูปภาพมารอแล้วนะครับเหลือแค่ตรงนี้นะคุณเองก็ Ctrl A แล้วก็ลบออกนะแล้วก็ Ctrl V จำได้ไหมว่าคุณ Copy ไปแล้ว5 6 7 8มาวางไว้เลยไม่ต้องเสียเวลาก็ไปก็มาฮะแล้วก็กด Enter ไปเลยเสร็จแล้วสวยมากดูพรีเมียมสุดๆ ล็อก TSA มั่นใจเลยช่องเก็บเยอะมากเก็บของได้ครบเข็นลื่นมากเดินทางสบายเลยสุดยอดนะเฮ้ยดูแพงมากเลยนะแนะนำว่าให้กดก่อนก็ได้ฮะกดแบบปุ๊บแบบนี้มาทำทีหลังก็ได้นะครับลองดูครับเราจะมาดูแล้วจะเอาเป็นรูปปุ๊บแบบนี้มาแล้วก็เอาเป็นผู้หญิงคนนี้มาวางแล้วก็นี่พิมพ์ไปเลยฮะขอพิมพ์เพิ่มหน่อยใส่ชุดไปเที่ยวเอาชุดสีเหลืองเอาลิงก์ลิงก์เอาลิงก์ด้วยนะแล้วก็วางปึ๊บนี่อุ้ยนี่ไงมันชอบแบบโผล่มานะผมขอแก้ไขกันนี่ฮะทำเป็น image พร้อมสำหรับ storyboard และวิดีโอพร้อมเท่านั้นไม่ทำรูปโอเคครับได้แล้วครับพยายามให้เห็นภาพว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นคุณก็พยายามย้ำเขาอีกครั้งหนึ่งนะว่าทีนี้เราก็เอาตัวนี้ไปทำดูเราก็จะไปตรงที่ new chat ตรงนี้แล้วเราก็จะวาง create image ลองดูความแตกต่างนะจากเมื่อกี้เอาเสื้อสีเหลืองถูกไหมแล้วก็เอาเหลืองแบบโทนแบบให้มันคุมธีมกันตรงนี้ไม่เหลืองอ๋อยมากเกินไปดาวน์โหลดวิดีโอพร้อม copy ตรงนี้แล้วก็ไปที่ Google Flow เอารูปภาพที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาวางแล้วก็วางพร้อมเข้าไปแบบนี้เราจะเอาช็อต1ถึงช็อตที่4แล้วเก็บช็อตที่5ถึง8ไว้แล้วก็ Ctrl C ก๊อปไว้แล้วปล่อยแล้วก็ลบออกจะมีช็อต4เราเซฟไปแล้ว5 6 7 8แล้วก็เอาตรงนี้เข้ามาจับลากมาวางปื๊ดแล้วปล่อยปุ๊บนี่มาแล้วตรงนี้ก็เป็นค่าเหมือนเดิมวิดีโอ ingredient 9 คูณ 16 คูณ 1x แล้วก็ omni แล้วก็ 10vแค่นี้เองแล้วก็กด enter เสร็จแล้วนะคลิปต่อไปคลิปที่2เราก็ reuse prompt เห็นไหมครับมันจะมี 1-4 มาให้แล้วก็ลบออก Ctrl A ลบแล้วก็ Ctrl V ทันไหม5 6 7 8แล้วก็กด enter ได้เลยเร็วมากๆครับข้อดีคือตัวช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นเรามี ChatGPT ว้าวใบนี้สวยมากลื่นสุดเดินสบายล็อกแน่นอุ่นใจเก็บของได้เยอะจัดง่ายมากลากเบาสบายดูแพงสุดๆสุดยอดคอมเมอร์เชียลตัวอย่างที่ผมทำเนี่ยโอ้โหมีเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูทีละอันก็ได้ฮะผมเอาแค่ภาพเดียวนะมันออกมาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่มันจึงไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนี่ยแต่ถ้าเกิดดูความเป็นอลังการงานสร้างเนี่ยมันดูอลังการมากเลยนี่คือโปรดักที่เป็นแบบเน้นคอมเมอร์เชียลอันนี้ในกลุ่มของที่เป็นโฆษณาโปรดักแอดอย่างตัวเนี้ยผมใช้วิธีการเนี่ยเอารูปภาพเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยทั้ง1 2 3 4 5 6ข้อดีคือมันจะมีข้อมูลพวกนี้ให้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วก็มีตอนเทแล้วก็ภาพหน้าตรงยังไงอย่างเงี้ยทำให้ผลงานมันออกมาเนี่ยเป็นสตอรี่บอร์ดที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็พอดูจริงๆก็ถือว่าโอเคเลยอันเนี้ยให้มาหน้าเดียวภาพเดียวแต่นี่ให้ข้อมูลมันเยอะ
มันจึงสามารถเรียนรู้จากภาพที่คุณให้ไป การที่คุณใส่ภาพไปเยอะๆเนี่ยทำให้มันเห็นได้หลายมุมหลายแบบ แล้วก็มา create เป็น storyboard ที่มีความหลากหลาย มีภาพที่คุณต้องการจริงๆ คือยิ่งบีฟเขาละเอียดมากเท่าใดผลลัพธ์ก็จะออกมาละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำไว้ให้คุณเอาไปใช้งานได้นะครับแอนไว้ที่ตัว AI tool ตรงนี้คุณสมัครสมาชิกเป็นรายปีก็ได้หรือเป็นไลฟ์ไทม์ก็ได้คุณสามารถเข้ามาใช้ตัวสกิลหรือโปรแกรมหรือว่าเจมหรือพร้อมได้เยอะมากๆเลยอย่างคลิปที่แล้ว EP 1เนี่ยใส่ปักหมุดไว้ตรงนี้เนาะคุณเองก็เอาไปใช้งานก็ไปใช้ได้เลยส่วนตรงนี้ชื่อว่า Marketing Ad Video เมื่อคุณสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยคุณสามารถล็อกอินเข้าใช้งานได้แบบไม่จำกัดเลยใช้2แบบก็คือเปิดเข้าไปใช้งานได้เข้าไปใช้งานได้แบบนี้หรือผมให้พิเศษเลยปกติผมให้แค่ลิงก์นะฮะเอาไปใช้งานคุณสามารถก๊อปคำสั่งตรงเนี้ยเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยแล้วไปสร้างเป็นแบบ Custom GPT ใช้งานได้เลยไปที่ตัว GPTs ตรงนี้สร้าง Create แล้วก็วาง Instruction ตรงนี้หรือปรับแต่งเพิ่มเติมอยากจะเอาแบบไหนก็สามารถปรับแต่งใช้งานได้เองเลยนี่ฮะสามารถสมัครเป็นแบบรายปีก็ได้หรือเป็นไลฟ์ไทม์ก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าผมเองก็จะปรับราคาขึ้นนะครับคุณสามารถใช้เข้าถึงเครื่องมือ AI ได้หลากหลายมากๆเลยเจอกันคลิปหน้าครับกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้แล้วก็คลิปต่อไปเราจะดูที่เป็นแบบนี้แต่ใช้คู่แข่งนะครับของ Flow Omni ก็คือ CDan เรามาดูว่าเป็นแบบไหนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับต้องลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับทุกคนเจอกันบ๊ายบาย